สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเข้าสู่วัยชราครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่สนุกปนเนยแต่ผลลัพธ์คุ้มค่ายิ่งกว่าถูกหวยนั่นคือการจัดบ้านหรือที่เราเรียกกันเก๋ๆว่าดีคลัตเตอริงผมเชื่อว่าเพื่อนๆวัยเรานี่แหละคือนักสะสมตัวยงเลยของเก่าๆของลูกของหลานของที่ซื้อมาตอนหนุ่มๆโอ้บางทีมันก็กองเต็มบ้านจนเราเดินชนพอเห็นแล้วก็ถอนหายใจเมื่อไหร่จะเสร็จนะแต่เพื่อนรู้ไหมครับว่าการจัดบ้านน่ะไม่ได้มีดีแค่ทำให้บ้านโล่งนะมันคือการเยียวยาจิตใจอย่างหนึ่งเลยวันนี้เรามาเริ่มต้นภารกิจพิชิตกองของไปด้วยกันครับหลักการข้อแรกที่อยากให้เพื่อนๆจำไว้คือของทุกชิ้นในบ้านเรามีพลังงานถ้ามันเป็นของที่เราเห็นแล้วยิ้มได้ก็เก็บไว้ถ้าเห็นแล้วเครียดเห็นแล้วรู้สึกผิดที่ไม่ได้ใช้ให้ปล่อยวางมันไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดสวยๆที่ใส่ไม่ได้แล้วเสื้อผ้าเก่าๆที่เก็บไว้เผื่อนะไม่มีจริงหรอกครับหรือแม้แต่ของขวัญที่ได้รับมาแต่เราไม่เคยชอบมันเลยการทิ้งของไม่ได้แปลว่าเราไม่รักคนให้แต่แปลว่าเรากำลังรักตัวเองมากขึ้นทีนี้มาถึงขั้นตอนปฏิบัติการจัดบ้านให้เหมือนจัดตู้เซฟเพื่อนๆลองแบ่งของออกเป็น3กองง่ายๆนะครับ 1. กองรักที่สุดคือคีปของที่ใช้จริงๆของที่มีความสุขทุกครั้งที่เห็น 2. กองส่งต่อคือโดเนทหรือกิฟต์เอาเวย์ของที่ยังดีอยู่แต่เราไม่ใช้แล้วให้คนอื่นได้มีความสุขต่อ 3. กองทิ้งคือ trash ของที่พังแล้วใช้ไม่ได้แล้วหรือหมดอายุแล้วเคล็ดลับคือให้เริ่มต้นจากห้องเล็กๆก่อนครับเช่นชั้นวางรองเท้าหรือลิ้นชักในห้องครัวพอเราทำสำเร็จในส่วนเล็กๆได้ความรู้สึกภูมิใจมันจะยิ่งใหญ่มากมันจะเติมพลังให้เราอยากทำห้องต่อไปครับอย่าลืมเรื่องของลูกหลานนะครับนี่คือจุดที่ทำให้เราจัดบ้านยากที่สุดเราชอบคิดแทนว่าเดี๋ยวลูกก็กลับมาหาหรือเดี๋ยวหลานก็มาใช้ผมเคยเจอผมเก็บของเล่นเก่าๆของลูกชายไว้เต็มกล่องพอเขามาเห็นเขากลับหัวเราะแล้วบอกว่าพ่อครับผมให้พ่อทิ้งไปนานแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นของที่ลูกหลานไม่ได้ใช้มานานกว่า1 ปีให้ถ่ายรูปไว้แล้วถามเขาตรงๆเลยครับถ้าเขาบอกว่าทิ้งได้เลยพ่อแม่เราก็ไม่ต้องแบกมันไว้อีกต่อไปการจัดบ้านไม่ใช่ทำวันเดียวเสร็จนะครับเพื่อนมันคือการทำไปเรื่อยๆวันละ15 นาทีก็พอค่อยๆจัดไปฟังพอดแคสต์ในช่องเข้าสู่วัยชราก็ได้นะแอบขายของหน่อยฮ่าความสำคัญอยู่ที่ความสม่ำเสมอไม่ใช่ความเร็วครับพอจัดบ้านเสร็จแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนบ้านมันหายใจได้โล่งขึ้นอากาศบริสุทธิ์ขึ้นที่สำคัญเราจะหาของได้เจอง่ายขึ้นวันนี้เราคุยกันเรื่องการจัดบ้านเพื่อให้พื้นที่ชีวิตของเราโล่งขึ้นแล้วนะครับแต่เรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าคือการจัดใจหรือการทิ้งขยะในสมองเราเพื่อนครับผมสังเกตว่าของที่หนักที่สุดที่เราแบกไว้ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าเก่าๆหรอกครับแต่มันคือความรู้สึกผิดและความกังวลต่างหากวัยเรามักจะคิดถึงเรื่องในอดีตว่ารู้งี้ตอนนั้นทำแบบนั้นดีกว่าหรือถ้าไม่ทำผิดพลาดเรื่องนั้นชีวิตคงดีกว่านี้หยุดความคิดนี้เลยนะครับอดีตมันจบไปแล้วเราไม่สามารถจัดระเบียบอดีตได้แต่เราจัดระเบียบความคิดเกี่ยวกับอดีตได้ขยะชิ้นแรกที่เราต้องทิ้งคือความรู้สึกผิดที่ไม่จำเป็นเพื่อลองนึกดูสิครับมีเรื่องไหนที่เราเคยรู้สึกผิดกับลูกกับคนรักหรือกับตัวเองมานานมากแล้วมันยังตามหลอกหลอนเราอยู่ไหมจำไว้นะครับว่าเราทำดีที่สุดแล้วในเวลานั้นไม่มีใครอยากทำผิดพลาดหรอกครับการให้อภัยคนอื่นน่ะง่ายแต่การให้อภัยตัวเองนี่แหละคือการจัดระเบียบใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลองพูดกับตัวเองในกระจกนะครับว่าไม่เป็นไรนะเธอทำดีที่สุดแล้วขยะชิ้นที่2คือความกังวลล่วงหน้าวัยเราชอบกังวลเรื่องอนาคตว่าถ้าเจ็บป่วยล่ะถ้าลูกหลานไม่ดูแลล่ะเ
พื่อนๆครับความกังวลเหล่านี้มันคือเมฆหมอกที่เราสร้างขึ้นเองลองใช้เทคนิคที่ผมแนะนำในตอนที่2ดูนะครับเมื่อใจเริ่มกังวลให้ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันสนใจแค่กาแฟที่กำลังดื่มต้นไม้ที่กำลังรดหรือหนังสือที่กำลังอ่านชีวิตที่ดีที่สุดของเราคือชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ในวินาทีนี้ครับแล้วเราจะเติมอะไรเข้าไปในพื้นที่ที่โล่งแล้วล่ะเมื่อเราทิ้งขยะในใจออกไปแล้วพื้นที่ว่างตรงนั้นให้เราเติมความสุขเล็กๆเข้าไปแทนครับ 1. เติมความหวังลองตั้งเป้าหมายเล็กๆที่เราอยากทำเช่นไปเที่ยววัดที่ไม่เคยไป 2. เติมการเรียนรู้ฝึกใช้มือถือให้เก่งขึ้นฝึกวาดรูป 3. เติมเมตตาไม่ใช่แค่เมตตาคนอื่นแต่เมตตาตัวเองด้วยชื่นชมตัวเองที่ตื่นมาทำสิ่งดีๆในแต่ละวันการจัดใจให้สะอาดคือการสร้างบ้านหลังใหม่ให้จิตวิญญาณของเรานะครับจำไว้เพื่อนการจัดบ้านอาจจะใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์แต่การจัดใจเป็นเรื่องที่เราต้องทำทุกวันครับเหมือนเราต้องกวาดขยะในใจออกทุกเช้าเมื่อเราปล่อยวางความหนักในอดีตและไม่วิ่งตามความกังวลในอนาคตได้แล้วใจเราก็จะเบิกบานและชีวิตเบาๆอย่างที่ชื่อซีซั่นเราบอกเลยครับจงภูมิใจในตัวเองที่ตัดสินใจมาดูแลใจตัวเองในวันนี้ผมขอฝากเรื่องการจัดใจไว้ให้เพื่อนๆไปฝึกทำกันนะครับถ้าชอบเนื้อหาที่เติมพลังและเป็นเพื่อนคู่คิดแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเข้าสู่วัยชราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าเราจะไปคุยกันเรื่องสนุกๆเรื่องย้อนวันวานอย่างมีความสุขบทเรียนจากอดีตสวัสดีครับ